สวัสดีครับวันนี้นี่ครับเห็นได้ไหมนี่เป็นผู้กันจีนครับอันนี้แหละที่ว่ามีเด็กๆน้องๆหนูๆหลานๆหลายคนนะครับถามกันมาว่าไอ้สีน้ำตาลเป็นแท่งๆที่ผมเอาใช้ระบายเน้นเส้นผมหรือเน้นแสงเงาที่ส่วนที่เป็นความทึบของภาพว่ามันคืออะไรก็คือนี่ครับผู้กันจีนเขาเรียกว่าผู้กันจีนตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปน่าจะมีขายครับผมอาจจะเป็นลองไปหาดูตามร้านเครื่องเขียนตามห้างร้านดังๆเนี่ยก็น่าจะมีนะครับลองถามดูลักษณะเป็นแบบนี้ครับตรงด้ามเป็นไม้ไผ่แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการแต่งปลายว่าเราจะมันต้องถอดออกมานะถอดออกมานะครับจะทำโฟกัสนี่ครับจะต้องถอดออกมาแล้วก็ถ้าเราจะใช้ปลายยังไงมีวิธีการแต่งเดี๋ยวมีพร้อมคำอธิบายให้ดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับมาครับคราวนี้เรามาดูว่าต้องใช้อะไรบ้างในการแต่งขนปลายผู้กันจีนนะครับมีกันไกลแล้วก็ผู้กันจีนที่เราต้องการจะตกแต่งปลายดึงพลาสติกออกครับแล้วก็มีสกอตเทปใสหรืออันเล็กๆมาก็ได้ครับอันเล็กๆสกอตเทปใสอันนึงจะมาดูว่าทำอย่างไรนะครับทีนี้สมมุติถ้าเราจะเอาอันนี้ต้องการจะให้ปลายมันแหลมเพื่อที่จะตกแต่งตรงบริเวณจุดเล็กๆตำแหน่งเล็กๆแคบๆเป็นเส้นคมๆนะครับเราก็จะต้องทำปลายให้มันแหลมถ้าอันนี้ที่มันแหลมมันแข็งนี่เพราะว่าเขาชุบกาวมานะครับผมเขาชุบกาวมาเราก็ต้องไปทำให้กาวเนี่ยออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสมมุติว่าทำไมถ้าสงสัยว่าเราไม่ใช้แบบนี้ไปเลยเหรอมันแข็งมันแหลมอยู่แล้วไม่ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวพอมันกาวที่เราชุบคุณภาพมันเสื่อมเดี๋ยวมันก็จะบานออกครับผมมันจะบานออกอันนี้ส่วนอันนี้ที่แต่งไปแล้วที่ใช้อยู่ปัจจุบันครับผมเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาทำวิธีการทำมาให้ดูเลยครับผมรอสักครู่นะครับเสร็จเราต้องการที่จะให้มันแหลมใช่ไหมตรงนี้ดูเหมือนมันจะหนาไปอยู่นะครับเราก็เอาออกบ้างนิดหน่อยครับแต่อย่าใช้แรงกดเยอะนะเดี๋ยวมันขาดไปเลยนะครับค่อยๆกดลงไปแล้วก็หมุนผู้กันหมุนกดลงไปนิดหมุนแล้วก็ค่อยๆหมุนแล้วก็เอาขนมันออกตัดนิดนะครับให้เพื่อที่จะให้มันไม่หนาไม่ใหญ่มากแล้วก็เอาออก
เราลองดูว่ามันเหลือสักพอประมาณนะครับอย่าให้มันเล็กมากก็เดี๋ยวมันจะต้องใช้สกอตเทปเยอะประมาณนี้ดูว่าทีนี้เราก็เอาสกอตเทปมาแล้วก็พันสกอตเทปไว้เราอยากได้สูงขนาดไหนเราบีบก่อนปึ๊บกะว่าพันแล้วก็บีบให้ปลายผู้กันมันแหลมเล็กแค่เดียวปึ๊บพันกลับเข้าไปอีกกลับขึ้นไปอีกพันกลับขึ้นไปด้านบนด้านปลายขนผู้กันพันกลับขึ้นไปด้านบนให้มันเหลือขนน้อยเดียวครับมันจะได้แล้วเราก็กดบีบให้มันแหลมให้มันเล็กเพื่อที่จะเอาไปใช้ระบายจุดบริเวณจุดเล็กๆครับเล็กแคบๆเหมือนในดวงตาดำไรตรงมุมปากตรงอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงเส้นที่เป็นเส้นเล็กๆครับของรูปภาพที่เราจะใช้พันไปพันจนให้มันแข็งนะฮะโอเคแล้วเราตัดออกคราวนี้เราก็จะเหลือมันจะไม่สม่ำเสมอใช่ไหมเข้ากันไกลแต่งออกครับก็จะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับจริงๆแล้วภูกันจีนนี่เขาจะใช้เขียนสีฝุ่นนะจะเหมาะสมมากนะครับเป็นสีฝุ่นสีที่ว่าเป็นใช้เขียนภาพพอร์เทรตขาวดำนะครับลักษณะสีฝุ่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับข้างในจะเป็นสีเป็นผงถ่านเป็นผงถ่านสีดำเป็นสีฝุ่นสำหรับระบายงานเหมือนที่ดินสอนี่แหละครับเหมือนขาวดำเหมือนดินสอนี่แหละแต่คราวนี้ผมก็ใช้มานานแล้วเป็นการดัดแปลงเราไม่ต้องใช้สีฝุ่นแต่ว่าเวลาเราใช้ดินสอ EE อย่างเช่นจุดตรงนี้ครับเหมือนอันผูกกันที่เราแต่งเมื่อตะกี้นี้ปลายแหลมเมื่อกี้นี่ครับเห็นไหมครับเราจะใช้จุดตรงลูกตาดำนะครับเน้นเพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์เวลาเราเอาดินสอปาดเวลาดินสอเขียนเนี่ยในกระดาษมันจะมีหลุมเนื้อกระดาษมันจะมีหลุมมันจะมีความไม่เรียบอยู่ครับถ้าเราใช้นี่เน้นเข้าไปปุ๊บจากเส้นที่มันเบลอๆสมมุติว่าสังเกตตรงคิ้วนะครับสังเกตตรงคิ้วไหมเห็นไหมฮะมันจะดูไม่ชัดเพราะว่าทำไมเพราะว่ามันมีความตรงที่เป็นหลุมของกระดาษเป็นเม็ดเป็นพื้นผิวของกระดาษเนี่ยที่มันลึกลงไปมันจะไม่สามารถทำให้ดินสอลงไปได้มันก็เลยดูขาวอยู่พอเราใช้ที่เราแต่งมาเนี่ยปุ๊บขีดลงไปอย่างเงี้ยเน้นลงไปปุ๊บเห็นไหม
มันจะดำเข้มขึ้นมาเลยครับ มือวางไหมเนี่ยเห็นไหมครับยุดมันจะเข้มขึ้นมาเห็นไหมเข้มขึ้นมาเลยครับ อันนี้อันที่เราแต่งเมื่อกี้นี่ครับอันที่เราพันเพราะอะไรให้มันแน่นๆพันเพื่อมันจะได้อยู่ตัวครับมันจะได้แข็งเป็นมันจะเวลาเรากดลงไปเราต้องใช้แรงกดใช่ไหมมันก็จะไม่หักครับนี่เห็นไหมมันก็จะเข้มครับเนี่ยอันแหลมเนี่ยก็คือใช้สำหรับจุดเล็กๆตาดำเห็นไหมมันจะเข้มขึ้นมาเลยครับเพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์มันเป็นเหมือนที่ผมบอกแล้วมันมีความขรุขระของกระดาษครับตรงนี้เหมือนกันดูแล้วมันจางๆเพราะว่ามันลงไปไม่ได้ตรงที่มันเป็นหลุมมันก็จะขาวใช่ไหมมันก็จะไม่เข้มนะครับเป็นนี่คือปลายแหลมเนาะที่ว่าเนี่ยแล้วทีนี้ถ้าเป็นพื้นที่ของเส้นผมเป็นบริเวณกว้างๆเราก็ใช้อันที่ตัดแต่งสมมุติถ้าเราจะใช้กว้างเราก็พันมาแค่นี้พันมาแค่ครึ่งเดียวแล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้มันก็จะกว้างหรือไม่ก็ไม่ต้องพันเลยครับแต่ว่าตัดเข้ามาที่ตัดลงมาให้สั้นหน่อยแต่ไม่ต้องไปพันมันเลยนี่ก็สามารถระบายตรงให้มันอ่อนนุ่มได้ครับระบายเป็นบริเวณกว้างครับเห็นไหมฮะมันจะครับเดี๋ยวผมจะลบไม่ใช่ลบเดี๋ยวผมจะทำว่าเวลาจะใช้อันตรงที่ว่าเส้นผมเนี่ยต้องใช้อันที่มันกว้างๆหน่อยเพราะถ้าใช้อันเล็กๆอันแหลมๆเนี่ยมันจะใช้เวลานานแล้วมันเสียเวลาครับต้องใช้อันใหญ่ๆหลังจากเราเอาดูครับดินสอปาดลงไปเห็นไหมฮะตรงสังเกตไหมว่ามันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยครับเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วเราใช้ผู้กันจีนแต่งปุ๊บต้องการที่จะให้มันรวดเร็วก็จะเข้มขึ้นเลยเข้มขึ้นเพราะว่าผงดินสอที่มันอยู่ด้านบนมันก็โดนหัวของผู้กันเนี่ยกดลงไปทำให้ผงถ่านดินสอเนี่ยลึกลงไปในเม็ดมันที่ว่ามันเหลืออยู่ตรงส่วนที่เป็นความลึกของพื้นผิวกระดาษนะครับพอมันลงไปทั่วถึงทุกเม็ดปุ๊บแม้แต่เม็ดที่อยู่ด้านล่างที่เป็นหลุมมันก็จะทำให้ดำเข้มครับผมนี่ฮะดูปะครับนี่ครับไหมครับสบายอันนี้ก็เราก็แบบตรงปากนี่เป็น
การระบายโดยรวมพื้นผิวโดยรวมครับอันนี้คืออันที่ว่าไม่ได้เราไม่ต้องพันสกอตเทปนะแต่เราตัดเพื่อที่จะไม่ให้มันยาวมากครับนี่ครับเห็นไหมครับเข้าใจเนาะใช่ไหมครับแต่วาดลูกตาด้านนี้ให้มันจะได้เหมือนกันวาดลูกตาเราก็ทำลูกตาดำเนี่ยมันจะมีชั้นในอีกชั้นหนึ่งก่อนให้มันเข้มเสร็จเราเว้นขีดเว้นตรงนี้ให้เป็นไฮไลท์นี่คือตาที่เราสมมุตินะครับแล้วก็ด้านบนที่อยู่ใกล้กับเปลือกตาด้านบนจะต้องเข้มนะครับด้านล่างเราก็จะปล่อยน้ำหนักลงมาหน่อยปล่อยน้ำหนักลงมาตรงนี้ก็ติดกับเปลือกตาด้านล่างก็เข้มสักนิดหนึ่งก็ได้ครับส่วนไฮไลท์เรายังเว้นไว้นะก็นี่อันที่เราแต่งเมื่อกี้เน้นตรงจุดดำข้างในตรงกลางปุ๊บมองเห็นไหมลำบากคนนี่ครับด้านบนที่มันดำๆเห็นไหมมันจะลงได้ที่เราทำแหลมๆนี่มันจะลงตรงนี้ได้แต่ถ้าเราไม่แต่งให้มันแหลมเป็นอันใหญ่อย่างนี้ตรงนี้ไม่ได้ครับรูปพังเราต้องทำอันเล็กเห็นไหมโอเคไหมครับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะการใช้ผูกกันจีนมาระบายใช้ผสมผสานประยุกต์เข้ากับดินสอ EE นะครับเข้ากับผ่านดินสอมีหลายขนาดสามารถแต่งได้ไปปรับประยุกต์ใช้ออกแบบกันเองได้เลยนะครับว่าจะใช้กี่ขนาดเรายังไงก็พันปลายมันลงมานะครับผมก็ประมาณนี้ครับครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมมาหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับคนที่ชอบการวาดรูปดรออิ่งนะฮะถ้าจะให้กำลังใจคนทำคลิปก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามกันไว้บ้างนะครับหรือว่าแชร์เอาไว้ดูก็ได้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันบ้างนะครับสวัสดีครับ